สวัสดีครับมาคุยเรื่องข้อจำกัดครับบางอยากจะเรียนว่าเราเนี่ยอยู่ในข้อจำกัดที่คนอื่นสร้างขึ้นมานะครับและก็อยู่ในข้อจำกัดที่ตัวเราสร้างขึ้นมาเองครับซึ่งถ้าท่านออกจากข้อจำกัดพวกนั้นนะครับท่านจะได้ทำอะไรอีกหลายอย่างเลยครับที่น่าทำนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องเชิงปรัชญาสักหน่อยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็คุยกันเรื่องรถเป็นหลักนะครับบางก็จะคุยเรื่องรถเป็นหลักเนี่ยแหละครับคือเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็จะเล่าเรื่องอื่นแทรกมาด้วยนะครับคือตัวบางเนี่ยบางก็มีโอกาสได้ทำอะไรแปลกๆหลายอย่างนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างด้วยครับพอมานึกถึงวันนี้เนี่ยที่ไม่ได้ทำนี่ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าที่ไม่ทำเนี่ยเพราะว่าบางไปสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองครับทั้งที่ถ้าจะทำเนี่ยถ้าบางไม่อยู่ในข้อจำกัดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยบางก็คงจะได้ทำไปแล้วนะครับก็ดารานางเอกครับอันนี้ยกตัวอย่างนะนางเอกครับบางไปงานอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับเปิดตัวรถอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละมันก็มีนางเอกคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับเขาก็มาเป็นพิธีกรแล้วบางก็เห็นเขาก็มองบางกันเนาะแล้วพองานจะเลิกเขาก็มาชวนบางไปเที่ยวต่อครับคือบางหล่อไงเขาก็นึกว่าหล่อด้วยรวยด้วยโหเพราะว่าคุยอยู่แต่กับผู้บริหารนะเขาก็นึกว่าหล่อและรวยเขาก็มาชวนบางไปเที่ยวครับแต่ว่าบางดันไม่รู้จักเขาครับบางคิดว่าก็คงเป็น MC ธรรมดานะครับแล้วหน้าน้องเขาก็เยินน่ะเหียกอ่ะบางก็ไม่รู้จักครับบางก็เลยบอกว่าอ๋อไม่อ่ะเนาะพี่ไม่ไปไปเองละกันเนาะไม่ไปนะคือไม่เอาบางไม่เอาก็นึกเสียดายอยู่นะครับเพราะว่านางก็เป็นนางเอกที่ดังนะครับมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคือบางทราบได้ยังไงพอบางก็ไล่น้องเข้าไปแล้วล่ะไอช่างภาพเขาก็มาถามบางบอกว่าพี่อูเมื่อกี้ตุ๊ดเขามาคุยอะไรกับพี่บอกว่าอ๋อเขามาชวนไปเที่ยวต่อโอ้หน้าไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยโอ้ไม่ไปโอ้พี่ไม่รู้จักเหรอนี่เป็นตุ๊ดเลยนะบางก็บอกเหรอไม่รู้จักโอ้โคตรเสียดายเลยนะครับก็มันนึกถึงวันนี้ก็เสียดายทางนั้นก็ล่อนางเอกซะละนะครับเป็นต้นคือบางมีข้อจำกัดว่ามันดูเหียกไงมันดูไม่ค่อยเข้ากับแนวรสนิยมของบางคือบางจะชอบสดใสอะไรแบบนี้แล้วก็ชอบแบบว่ามีการศึกษาฉลาดมีการศึกษาถ้าเรียนสูงเนี่ยบางก็จะชอบมากเลยแต่นี่คือเขาก็เรียนสูงนะเขาก็เรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำนะชั้นนำที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับก็แต่บางไม่รู้จักไงบางก็เลยปฏิเสธไปด้วยข้อจำกัดที่ตัวเองตั้งขึ้นมาว่าจะล่อแต่คนแบบอย่างเงี้ยหน้าใสๆแล้วก็เรียนสูงอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นต้นนะมันก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆอีกหลายๆเรื่องแหละเช่นเพื่อนบังเขามีเรือครับเขาก็ชวนบังไปแข่งเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปอเมริกาครับแต่ว่าบังก็ไม่ไปครับบังก็บอกว่าถ้าจะไปเราต้องเป็นกัปตันไม่ใช่เป็นลูกเรือส่วนนายเจ้าของเรือนายต้องเป็นลูกเรือก็ไม่รู้ไปตั้งข้อจำกัดอย่างนั้นทำไมนะครับเลยอดไปเลยเสียดายคือน่าสนุกนะครับกับการที่อะไรกับการที่จะได้แล่นใบข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเนาะก็อดไปแต่บางอย่างเนี่ยบางก็ไม่มีข้อจำกัดไงเพื่อนชวนไปไหนแปลกๆอย่างเงี้ยก็ไปก็เลยได้มีประสบการณ์แปลกๆนะครับมันก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับเราก็อย่าไปสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองนะครับ
ข้อจำกัดให้ตัวเอง เช่นว่าไปเที่ยวไปเที่ยวแบบนั้นไม่เอาไปเที่ยวแบบนี้ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนั้นอย่างโน้นอย่างนี้คือเราไปสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองทั้งที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันไม่ได้มีข้อจำกัดที่จริงจังอะไรมันเป็นแค่เราสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองนะครับก็จะอดไป เพราะเราจะบอกว่าเราจะใช้ข้อจำกัดที่ตัวเราสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละในการที่ไม่ไปเช่นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่มีใครดูหมาเป็นต้นนะครับก็ง่ายๆครับก็เอาไอ้หมาไปด้วยก็แค่นั้นเองหมามันก็จับมันโยนขึ้นรถก็จบแล้วก็เอาหมาไปด้วยแค่นี้ก็ได้ไปละงงไหมไม่งงนะครับคือเราอย่าไปตั้งข้อจำกัดอะไรให้มันลำบากตัวเราเองหรือว่าอะไรดีไปไปไหนไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีนั่นมีนี่ไปอะไรดีไปอีต่องไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีเชื้อรามันมีความชื้นมันเป็นที่ที่ชื้นโอ้ยทางนั้นก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับถ้าอีต่องมันชื้นที่ไหนมันก็ชื้นที่ชื้นมีเชื้อรามันก็เยอะแยะหรือบางทีท่านอาจจะเคยอ่านรีวิวเกี่ยวกับห้องพักว่ามันชื้นมันมีกลิ่นอับนะครับก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับไอ้ตามที่มันชื้นที่มันมีเชื้อรามันก็มีกลิ่นอับแต่ว่าเราก็ไปได้ครับนะครับถ้าเราจะไปแต่ถ้าเราไปตั้งข้อจำกัดว่าอุ๊ยฉันไปไม่ได้ฉันแพ้เชื้อราฉันแบบเกลียดกลิ่นอับฉันอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยอดไปเลยนะบางทีเราไปอ่านรีวิวเนี่ยแล้วก็เอารีวิวเนี่ยมาสร้างข้อจำกัดให้ตัวเราเองนะครับเช่นบางอย่างเงี้ยบางอ่านรีวิวแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมันไม่มีที่ทำน้ำอุ่นนะครับบางก็ไม่มีที่ทำน้ำอุ่นไม่ไปแล้วเว้ยหนาวจะตายใครจะอาบน้ำได้แต่ที่บ้านก็ไม่มีนะครับ เป็นต้นก็เนี่ยแหละครับเราอย่าไปสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองหรือว่าเราอาจจะคิดว่ารถเราไปไม่ได้หรอกรถเรามันเก่ารถเรามันเล็กรถเรามันไอ้นู่นไอ้นี่นะครับรถเรามันเป็นรถเบนซินมันไม่ใช่รถดีเซลรถเราเป็นรถดีเซลไม่ใช่รถเบนซินรถเรามีเทอร์โบมันอาจจะไปเสียกลางทางไอ้นู่นไอ้นี่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเองนะก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยครับก็นั่งอยู่บ้านกันไปเนี่ยแหละนะครับถ้าเราไปสร้างข้อจำกัดแบบนั้นต่อมามันเป็นข้อจำกัดที่คนอื่นสร้างครับแล้วเราก็ไปรับฟังมานะครับข้อจำกัดที่ตัวเราชอบสร้างนะอีกข้อหนึ่งเนาะสำหรับคนแก่ๆหัวงอกๆเนี่ยคือแก่แล้วไปไม่ไหวหรอกแก่แล้วขับไม่ไหวหรอกแก่แล้วเดินไม่ไหวหรอกแก่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ย50ยังไม่แก่หรอก60ก็ยังไม่แก่นะครับเพราะอะไรทำไมบางถึงบอกงั้นเพราะว่าคุณพ่อบาง70คุณป้าบางคุณลุงบาง80ก็ยังไปไหนตอนไหนได้ที่อยากไปก็ไปครับมันไม่เกี่ยวกับแก่ไม่แก่มันจะขับรถไหวไม่ไหวขับรถครับไม่ใช่ลากเกวียนเราไม่ใช่กระบือนะครับเราไม่ใช่กระบือนะกระบือที่มันมีเขาเราไม่ได้เป็นกระบือที่มันลากไอ้คันไถหรือไม่ใช่งัวที่มันลากเกวียนนะครับเราแค่ขับรถมันไหวอยู่แล้วนะครับ70-80ยังไหวแล้ว50ทำไมมันจะไม่ไหวครับโอ้แก่แล้วขับรถเกิน3ชั่วโมงไม่ไหวทำไมมันจะไม่ไหวก็คนแก่ๆเขาขับกัน10ชั่วโมงเขายังขับไหวเลยนะครับเป็นต้นนะมาเข้าประเด็นข้อจำกัดที่คนอื่นสร้างขึ้นมาครับเราต้องไม่รับมันเข้ามาหรือถ้าเรารับมันเข้ามาแล้วเราต้องทำลายมันออกไปครับไอ้ข้อจำกัดที่คนอื่นมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับข้อจำกัดที่เราสร้างมันขึ้นมาเนี่ยแหละครับนะเช่นอะไรดีเช่นมันมีน้องคนหนึ่งสมัยเรียนนะมันมีน้องคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อน้องอะไรดีชื่อน้องบีแล้วกันน้องบีเนี่ยก็เป็นคนที่หน้าตาดีมากเลยนะครับแต่ว่ามันแล้วมันก็มาชอบเพื่อนบังนะไอ้น้องบีเนี่ยมันก็มาชอบเพื่อนบังสมมุติว่าชื่ออะไรดีชื่อไอ้ปูนแล้วกันมาชอบไอ้ปูนนะครับแต่ไอ้ปูนเนี่ยมันไม่เอาครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเพื่อนชื่อไอ้เจี๊ยบแล้วกันสมมุติว่าชื่อไอ้เจี๊ยบมันบอกว่าเฮ้ยไอ้ปูนถ้ามึงเอาน้องบีเนี่ยมันจะทำให้มึงเสื่อมเสียนะเว้ยเสื่อมเสียไงเพราะว่าพ่อของน้องบีเนี่ย
เขาเขามีหน้าที่การงานที่ก็ไม่รู้ว่าเสื่อมเสียยังไงนะครับ คือเป็นหน้าที่การงานที่ใส่เครื่องแบบแล้วก็แบบทำหน้าที่สำคัญน่ะ แต่ว่าไอเจี๊ยบมันบอกว่าถ้าไปเอาเนี่ยคนก็จะล้อเลียนว่าเป็นเป็นลูกเขยไอเนี่ยอาชีพเขานั่นแหละนะครับ เราไม่ต้องพูดแล้วกันนะคือมันก็ไม่มีเหตุผลน่ะ แต่ไอปูนมันก็ดันไปรับไอความคิดของไอเจี๊ยบเข้ามาแล้วก็สร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง คือคิดว่าถ้าเอาน้องบีเนี่ยมันจะเสื่อมเสียครับงงไหมไม่งงนะสุดท้ายมันก็เลยอดเอาครับ ไม่เป็นเรื่องเลยมันก็เหมือนกันครับรถก็เหมือนกันมันจะมีคนบอกว่าโอ้ย1.9เหรอ1.9มันแรงไม่มีมันไปไหนไม่ได้หรอกเป็นต้นนะครับโอ้ยขับ2เหรอขับ 2ไปไหนไม่ได้หรอกนะครับก็เป็นต้นนะครับหรือว่าบางทีเขาก็จะบอกว่าโอ้ยรถเก่าขับแล้วมันจะเสื่อมเสียมันจะอายมันจะเป็นเรื่องทุเรศทุลังอย่าไปซื้ออย่าไปใช้นะครับต้องอะไรต้องกัดฟันซื้อรถใหม่ๆมานั่งผ่อนเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นข้อจำกัดที่คนอื่นเขายัดเข้ามาให้เรานะแล้วเราก็ไปรับมันมานะสมมุติอย่างรถเก่าๆอย่างเงี้ยรถเก่าๆมันขับไปไหนไกลๆไม่ได้นะเดี๋ยวมันเกิดไปเสียแล้วโอ้โหยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้วความจริงมันเป็นยังไงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เราก็ไปรับข้อจำกัดอันนี้ไปเอามันมาเป็นข้อจำกัดให้ตัวเราอุ้ยฉันใช้รถเก่าๆฉันไปไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวมันไปเสียเป็นต้นนะครับเป็นต้นแบบนี้เป็นต้นคือไอ้ข้อจำกัดเนี่ยมันจะทำให้ท่านอดเที่ยวนะครับอดไปในที่ท่านอยากไปครับ ก็ ก็มันจะไปมันก็ไปได้คือถ้าท่านไม่มีข้อจำกัดอย่างวันก่อนอย่างเงี้ยเมียบางก็บอกว่าสักประมาณ10 โมงก็เมียบางก็บอกว่าไปกินข้าวที่เมืองการนะครับ ถ้าบางมีข้อจำกัดโอ้ไปไม่ได้หรอกเมืองการรถเรามันเก่าละเดี๋ยวมันไปเสียกลางทาง หรือว่าโอ้ไปไม่ได้หรอกมันอะไรดีก็ไม่รู้แหละบางมีข้อจำกัดบางไม่ยอมไปแล้วจะได้ไปไหมครับไม่ได้ไปเป็นต้นนะครับแต่ถ้าบางไม่มีข้อจำกัดซึ่งวันนั้นบางก็ไม่มีข้อจำกัดไปจับหมาโยนขึ้นรถขับรถไปเมืองการแป๊บเดียวก็ถึงนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นต้นนี่แหละครับสิ่งสำคัญท่านอย่าไปมีข้อจำกัดกับอะไรที่มันไม่เป็นสาระนะครับอย่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นจิตเวชหรืออะไรนะเป็นไบโพล่าหรือว่าเป็นอะไรแบบทำนองแบบนี้ดูแลเชิงป้องกันเกี่ยวเปล่าคะคือมันก็ไอการดูแลเชิงป้องกันนี่มันก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับเช่นแบบว่าโอ๊ยกลัวว่าไอ้นี่มันจะไปเสียตรงนั้นตรงนี้แล้วมันจะมีเสือมีอะไรออกมาโอ้ท่านไปสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองนะครับว่ามันจะมีเสือมีช้างมีโจรออกมามันไม่มีนะครับแล้วท่านจะไปเอาไอ้ข้อจำกัดที่เขาสร้างขึ้นมายัดหัวท่านน่ะมาเป็นข้อจำกัดของท่านทำไมท่านควรจะโยนมันทิ้งไปนะครับทะลวงข้อจำกัดออกไปที่ท่านสร้างที่คนอื่นสร้างแล้วท่านจะได้ไปได้ทำได้กินนะครับอยากกินวันนี้ฉันอยากกินอะไรนี่ตอนนี้บางกำลังมีความคิดอยากจะกินกาแฟขี้ชะมดที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ที่ชุมพรนะครับเดี๋ยวบางว่าวันไหนบางว่างๆนะบางก็จะขับรถไปกินกาแฟกินแก้วเดียวเนี่ยแหละแล้วก็ขับรถกลับก็ได้นะบางไม่ต้องมีข้อจำกัดว่ามันจะต้องไปแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นอยากไปอยากกินขับไปกินเลยนะครับเอาให้มันจบไปนะไม่ใช่ว่าโอ้ทำไมไม่ซื้อที่นู่นที่นี่ตรงนั้นก็กูอยากจะไปกินตรงนั้นนะครับก็ง่ายๆเห็นไหมพอเราไม่มีข้อจำกัดเนี่ยชีวิตมันจะง่ายแล้วท่านจะได้ทำอะไรที่ท่านอยากทำนะไม่ใช่รอข้อจำกัดโอ้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันชีวิตใช้ให้คุ้มนะครับชีวิตใช้ให้คุ้มไอ้เรื่องที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดกฎหมายไม่ได้เป็นบาปไม่ได้เป็นอะไรนะครับกับการที่ท่านจะไปเที่ยวจะไปกินกาแฟขี้ชะมดนะก็แค่นั้นเองนะเราก็ไปอยากไปก็ไปมีตังเติมน้ำมันก็ไปนะครับแล้วก็กลับข้อจำกัดเดียวที่มันมีผลเนี่ยคืออะไรคือเงินนะครับมีเงินเติมน้ำมัน
ไปกลับนี่ก็ใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่อ่ะ3,000นะได้กินกาแฟสักแก้วหนึ่งกาแฟแก้วละ150นะครับแต่มีต้นทุน3,000ก็อยากไปก็ไปทำไมพูดถึงไอ้ของแบบนี้นะเล่าให้ฟังไม่เกี่ยวแต่เล่าให้ฟังเพื่อนบางมันไอคนที่มันทำล้อรถที่มันเป็นตัวย่อนะครับที่มันเป็นตัวย่อ3ตัวบบอนะครับมันก็ขายกิจการมันแล้วมันก็มาทำแยมกับเลี้ยงผึ้งนะแล้วคราวนี้มันก็โม้เรื่องแยมของมันว่าแยมของมันอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้คราวนี้ก็ไม่ได้โม้กับบางนะโม้กับเพื่อนกับเพื่อนบางเพื่อนที่แบบมีความสัมพันธ์กันกับบางนะครับมันก็โม้ให้เพื่อนบางฟังเพื่อนบางมันก็จำได้พอเจอหน้าไอเนี่ยมันก็เลยถามว่าไหนแยมที่บอกว่าจะเอามาให้ชิมโอ้โหมันก็ตกใจเลยนะมันไม่ได้เอามาไงคือตอนนั้นเราอยู่อีกประเทศหนึ่งนะไม่ได้อยู่ในเยอรมันอยู่อีกประเทศหนึ่งมันทำยังไงมันโทรไปให้คนที่บ้านครับเอาแยมมาให้ครับเอามาให้ทันก่อนที่จะสายหมายถึงว่าก่อนที่เราจะเลิกกินข้าวเช้ากันระยะทางห่างไปประมาณ1,000 กว่ากิโลมันขึ้นฮอมาครับมันเอาฮอเนี่ยบินมาแต่ฮอมันบินได้ไม่ถึง1,000 กิโลครับมันก็ต้องมาต่อฮอต่อไปนะครับก็มาถึงในเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็มาถึงครับทางที่ห่างไป1,000 กิโลนะมันก็ค่าต้นทุนเนี่ยแยมต้นทุนแยมอันนั้นก็คิดเป็นเงินไทยก็เป็นแสนครับแล้วเล่าทำไมเล่าคือก็นี่ไงครับเราอย่าไปมีข้อจำกัดนะครับนะแล้วมันก็คือเมื่อกี้คุยเรื่องว่าถ้าบางจะขับรถไปกินกาแฟขี้ชะมดที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรเนี่ยแล้วมันมีต้นทุน 3,000 ก็ไม่แปลกเพราะว่าเพื่อนบางมันยังเอาแยมบ้าๆบอๆของมันขึ้นฮอมาต้นทุนเป็นแสนมันยังทำได้เลยบางแค่ 3,000 เองทำไมจะทำไม่ได้นะครับก็เพลินเราก็คิดว่าซื้อความเพลินไงได้ขับรถไปด้วยนะครับพาหมาไปเล่นทะเลด้วยหน่อยนึงแล้วก็ได้ไปกินกาแฟด้วยโหคุ้มจะตายนะแล้วก็จะได้เอามาคุยต่อได้ว่านี่บางนะขับรถไปกินกาแฟเนี่ยถึงชุมพรเลยกินกาแฟแก้วเดียวกลับนะครับโอ้โหอย่างโก้แก้ว1 3,000ก็ประมาณนี้นะครับท่านสรุปละไม่ง่วงนะครับสรุปว่าท่านอย่าไปสร้างข้อจำกัดครับถ้าท่านมีข้อจำกัดเอามันออกครับเอามันออกไปเลยครับข้อจำกัดนะครับแล้วท่านจะได้ทำอะไรได้ไปเที่ยวที่ท่านอยากไปได้ทำที่ท่านอยากทำได้กินที่ท่านอยากกินนะครับแล้วมันจะเป็นประสบการณ์ครับมันจะเป็นประสบการณ์ที่อยู่กับใจท่านตลอดไปนะมันคุ้มเพราะมันอยู่กับใจท่านตลอดไปมันไม่มีใครมาแย่งชิงท่านไปได้นะเช่นอะไรเช่นอะไรดีเช่นบางเคยทำอะไรแปลกๆนะอย่างเรื่องหนึ่งที่บางเคยเล่าไงที่บางเคยขับรถอยู่ดีบางก็อยากขับรถไปสุดชายแดนแล้วบางก็ขับไปแล้วบางก็ขับกลับมันก็จะอยู่ในใจบางตลอดไปจนบางเลิกหายใจนะครับมันก็จะยังอยู่ในใจบางนะต้นทุนก็ตอนนั้นก็น้ำมันก็ไม่กี่ตังค์เนาะแต่ว่ามันก็คุ้มไงเพราะว่ามันอยู่กับบางตลอดไปมันไม่เหมือนท่านซื้ออะไรมาสักอย่างหนึ่งมันอยู่กับท่านแป๊บเดียวแต่สิ่งที่ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำเนี่ยมันจะอยู่กับท่านตลอดไปมันคุ้มครับนี่คือสิ่งที่คุ้มนี่คือความคุ้มค่าไม่มีใครมาแย่งท่านไปได้ไม่มีใครมาแย่งประสบการณ์การขับรถไปเบตงแล้วกลับนะครับโดยที่ไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลไปจากบางได้นะมันก็อยู่กับบางนะแล้วไม่พอบางยังเอามาเล่าให้ท่านฟังได้อีกนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านก็ไม่รู้เป็นได้หรือเปล่านะหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านในการทำสิ่งที่ท่านอยากทำกินที่ท่านอยากกินไปที่ท่านอยากไปโดยไม่ต้องมีข้อจำกัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ